ดีค่ะพบกับพวกเราในเวลาตี 3ทุกๆ2 ปีในรายการรักนักสัมพันธ์ดิฉันศรีสุดาค่ะกับผมสีนวลครับผมสีบ้างครับรายการนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดความชื้นจากทะเลจีนใต้และฝั่งอ่าวไทยพัดมาปกคลุมประเทศไทยทำให้หลายพื้นที่มีฝนมากติดตามได้จากฝนฟ้าประกาศค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเจดอนใหญ่แม้ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเป็นการเริ่มต้นการเพาะปลูกของทางภาคอีสานจะมีเทศกาลแห่บุญบั้งไฟที่เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวไทยและชาวต่างชาติงั้นเรามาทราบสภาพอากาศของวันพรุ่งนี้กันเลยนะคะทางภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองตกหนัก40-60%ของแต่ละพื้นที่ทางภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก20-30%ของแต่ละพื้นที่ทางภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก40-60%ละของพื้นที่โดยตกหนักที่จังหวัดราชบุรีนะคะทางภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งส่วนกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนตกหนัก20-30%ของพื้นที่งั้นเราไปดูผู้ประกาศข่าวที่ไปลงภาคสนามกันเลยนะคะสวัสดีค่ะพบกับผมคุณเสิร์ชครับดิฉันคุณต่อยค่ะขณะนี้นะคะเราลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีนะคะซึ่งตอนนี้ฝนตกกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์กันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้นะครับลมพัดแรงมากทำให้พวกเราแทบทรงตัวกันไม่อยู่เลยนะครับใครที่จะเดินทางมาจังหวัดราชบุรีขอให้เดินทางอย่างระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะรถเครื่องนะคะถ้าหล่นเครื่องเดินทางมาก็ระมัดระวังด้วยนะคะเดี๋ยวลื่นค่ะเฮ้ยป้าช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะและเดินทางอย่างปลอดภัยค่ะพบกับพวกเราในเวลาตี 3ในอีก2 ปีข้างหน้าสวัสดีค่ะหนาวไหมได้เอ้ามึงยังไม่ ช่วงนี้ฝนตกหนักดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะและเดินทางอย่างปลอดภัยค่ะเหี้ยไม่ได้ไอ้อ้าวเอาเลยมึงพูดเลยเหรอพบกับพวกเราอีกครั้งพบกับพวกเราอีกครั้งในตอน